สวัสดีครับผมช่องวันนี้วันที่28มีนาครับ2568กับภารกิจตามติดชีวิตเอกมงคลครับยืนไหนยืนไหนฮะโอ้สบายสบายเนาะเอกเนาะนี่ครับถอยออกก่อนถอยก่อนเวลาเพิ่นขึ้นจากเดี๋ยวเพิ่นสิแลนครับโดยทั่วไปเพิ่นสิแลนต้องลบก่อนต้องลบก่อนเฮ้ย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 ถอย